ปั๊ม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  เอาอีกตัวหนึ่งด้วยอีกตัวหนึ่งด้วย Let's kill this love อ้าว เย้เย้เย้ น้อง ตึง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  น้องหมาคุยกับแม่ด้วยอ่ะให้จับมือด้วย นี่มันจับมือพี่ไหนด้วยวิน่ารักอ่ะนุ่นกระต่ายหนีไปนู่นแล้วเดี๋ยวจ้าวไปหมดเลยอ่ะกระต่ายไปขึ้นขาน้องไนท์อยู่อ่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับช่องคิดซ่าชาแนลกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะน้องเนยก็มาพบกับสวนสัตว์นะคะ มาพร้อมกับสวนสัตว์จะเปิดสวนสัตว์แล้วเหรอ ใช่ โอ้โหไหนคะสวนสัตว์ในฟาร์มมีสัตว์อะไรบ้าง มีสุนัขนะคะแล้วก็มีกระต่ายแล้วก็มีหนูแฮมสเตอร์ ค่ะ นี่นะคะน้องหมาตัวนี้นะคะ ก็เป็นพันธุ์คอกี้นะคะ มีน้องหมาพันธุ์ดอกกี้คอกี้ พันธุ์คอกี้แล้วก็มีอะไรอีกคะ แล้วก็มีน้องหมาพันธุ์อะไรนะคะ เซนอะไรคะเซนเบอร์นาร์ดนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นผู้ชายนะคะตัวนี้ก็เป็นผู้หญิง เหรอน้องหมาสามารถทำอะไรได้บ้างคะน้องไนท์ ก็สามารถ เห่าได้กระดิกหางได้ กระดิกขาได้ เดินแล้วก็หมอบได้ด้วยใช่ไหมคะ แล้วส่วนไปก็น้องกระต่ายตัวนี้ก็เป็นผู้ชายนะคะตัวนี้ก็เป็นผู้หญิง โอ้โหดูตรงไหนเนาะว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย ตัวนี้ก็ดูข้างหลัง อ๋อข้างหลังมีให้เหรอคะอ๋อมีเป็นสีฟ้ากับสีชมพูใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นผู้ชายอันไหนเป็นผู้หญิง ไม่เป็นไรเอาวางก่อนค่ะวางหนูแฮมสเตอร์ก่อนน้องกระต่ายนะคะ สามารถเดินได้ส่งเสียงได้กระดิกหูแล้วก็จมูกได้ด้วย อันนี้ก็จะมีมา2 สีเช่นกันก็คือสีอะไรคะน้องไนท์ สีบอลนะคะ เป็นสีบรอนซ์เทาๆบอลๆใช่ไหมคะแล้วก็สีขาวแล้วก็เป็นหนูอันนี้ก็สีบอลนะคะ ค่ะมี2 สี สีเทาๆเหมือนเทาๆเข้มๆเทาออกม่วงๆอะค่ะ ค่ะก็จะเป็นสีเทากับสีน้ำตาลเนาะหนูแฮมสเตอ เขา ร์ ก็จะพูดตามเราได้ค่ะแล้วถ้าเราเอามือไปแตะที่หางนะคะ แต่ที่หลังรูปที่หลังใช่ไหมคะอันเนี้ยหนูแฮมสเตอร์ก็คือสามารถเรียนเสียงพูดได้แล้วก็ถ้าเราแตะแล้วมันก็กระดุกกระดิกได้นั่นสัตว์เลี้ยงทั้งหมดนี้เราจะต้องใส่ถ่าน 2A นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะคะ ใช้กรรไกรอย่างระมัดระวังนะคะอุ้ยเก่งมากน้องหมาออกมาแล้วกล่องอยู่อย่างเรียบร้อยมากเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้กล่องมันทำฟาร์มด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็แกะออกจากกล่องแล้วก็ใส่ทานหมดเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ถ่านหมดแล้วนะคะ ข้างนะคะก็จะมีที่ใส่ถ่านแล้วพร้อมสวิตช์เปิดปิดค่ะ เหมือนกันทุกตัวเลยใช่ไหมคะเรามาเล่นกันเลยดีกว่าได้เวลาสนุกแล้วค่ะได้ยินเสียงอะไรอะเมื่อ ส กี้ วัสดี เฮ้ย How old are you อุ้ย ปั๊ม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  เอาอีกตัวหนึ่งด้วยอีกตัวหนึ่งด้วย Let's kill this love อ้าว เย้เย้เย้ น้อง ตึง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  อ้าวน้องไนท์ไหนมันทำยังไงคะแล้วก็ทำยังไงได้อีกคือมันจะเรียนเสียงพูดของเราได้นะคะ แล้วก็ถ้าเราลูบข้างหลังมันก็จะกระดุกกระดิกได้อุ้ย น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยพี่คิดถึงมาก น้องไนท์แม่ว่าหนูนะต้องปิดสวิตช์เอาไว้ก่อนแหละไม่งั้นหนูก็จะรีวิวตัวอื่นไม่ได้ เดี๋ยวให้น้องไนท์ปิดนะคะอ้าวตัวต่อไป น้องกระต่ายนะคะ กระต่ายเราก็จะมีสีขาวกับสีน้ำตาลสีเทาๆออกน้ำตาลบอลๆนะคะ ไม่ใช่สีบอลสีลูกอันนี้มันออกสีน้ำตาล ตัวกระต่ายก็จะสามารถเดินได้แล้วก็
ส่งเสียงได้กระดิกหูได้กระดิกจมูกได้ไหนเนี่ยทำยังไงได้โอ้ยกระต่ายวิ่งกระต่ายวิ่งกระต่ายวิ่งใหญ่เลย กระต่ายจูบหมา เอาเปิดหมาด้วยสินี่ไปนู่นไปนู่นวิ่งกันใหญ่เลยเต็มสนามหญ้าเลยโอ้คราวนี้ล่ะที่ไหนชุลมุนแน่เลยเอาพี่ตุ่นออกมาด้วยชุลมุนเอานู่นกระต่ายตัวนู้นออกนอกสนามไปแล้วมาเร็วมาหาหน่อยเร็วจุ๊บโอ้ยคราวนี้โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยดูสิคราวนี้พี่ไหนจะจัดการยังไงโอ้ตอนนี้นะคะพี่ไนท์วุ่นวายไปหมดแล้วแฮมสเตอร์เธอพูดเก่งจังเลยนะ โอ้ยตายอย่าโทษอย่าออกนะคะ เวลาวิ่งมาเลยเนี่ยกระต่ายหนูเปิดสวิตช์กระต่ายหรือยังลืมเปิดว่าแล้ว นี่กระต่ายวิ่งแล้วกระต่ายวิ่งแล้วดูสิว่าจะไปไหนกันบ้างหนูไม่ต้องสนใจมันลูกโอ้ดูสิพี่ไนท์จะเอาสวนสัตว์อยู่หรือเปล่าโอ้ยคราวนี้วิ่งไล่สัตว์ผอมแน่เลยโอ้สู้ไหวไหมพี่ไนท์สู้ไหวมันเต้นทำอะไรอยู่ตรงนี้ไหนก็เลยไปไหนแล้วกระต่ายไปไหนอ่ะ กระต่ายหนีไปแล้วไปจับมันแล้วน้องหมาดูน้องหมาคุยกับแม่ด้วยอ่ะนี่มันจับมือพี่ไนท์ด้วยน่ารักอ่ะนู่นกระต่ายหนีไปนู่นแล้วเดี๋ยวจ้าไปหมดเลยอ่ะสองตัวนี้อยู่จะเข้ากรงกันแล้วเหรอจะเข้ากรงกันแล้วเหรอจ๊ะหนูจะเข้ากรงกันแล้วเดี๋ยวมาปิดหนูก่อนมาม่าปิดหนูก่อนมาม่าไนท์ไม่ไหวแล้วมาม่าไนท์บอกว่าพวกหนูซนกันมากโหงานนี้พี่ไนท์ยอมแพ้อะเป็นไงน้องไนท์เหนื่อยไหมเหนื่อยเลยดูสิน่ะยังเจียวจ้าวไปหมดเลยน่ะสนุกไหมสนุกมากบอกเพื่อนๆสิคะว่าน้องไนท์ได้สัตว์เหล่านี้มาจากไหน Sophia Kingdom เฟซบุ๊กใช่ไหมคะเพจ Sophia Kingdom ค่ะสั่งซื้อได้ทั้งในเพจ Line หรือ Shopee นะคะ Sophia Kingdom ค่ะน้องไนท์บอกว่าไม่เคยรีวิวอะไรสนุกเท่านี้มาก่อนเลยอ่ะทั้งสนุกทั้งเหนื่อยน่ารักจริงๆนู่นไนท์กระต่ายไปนู่นแล้วกระต่ายไปนู่นแล้วกลับมาเอามือออกจาก มาไม่ยอมมือออกจากนี่ค่ะเนี่ยกำลังสนุกเลยอ่ะพี่ไนท์เย่เลยนอนกั้นเลยพี่ไนท์นอนกั้นเลยสนุกไหนเดี๋ยวมันก็กินพี่ไนท์หรอกโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่แหวนกับน้องไนท์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายเอาให้น้องไนท์ซะ
Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้น้องไนท์ด้วยนะคะ